สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่2 Part Channel วันนี้ผมอยากจะมาโปรโมทกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มของพี่ชายนะครับที่รู้จักกันนะครับเป็นกลุ่มเกี่ยวกับครูบาบุญชุ่มนะครับชื่อว่ากลุ่มชมรมอนุรักษ์และสืบสานวัตถุมงคลครูบาบุญชุ่มยานนสังวโรวงเล็บมาตรฐานนิยมนะครับเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้ลิงก์เข้าไปในกลุ่มนะครับในกลุ่มก็จะมีเกี่ยวกับบทความต่างๆนะครับมีเรื่องธรรมะของครูบาบุญชุ่มนะครับแล้วก็แจ้งเตือนพระเก๊รุ่นต่างๆนะครับส่วนใครอยากจะเปิดประมูลเปิดขายวัตถุมงคลของครูบาบุญชุ่มนะครับก็เข้ามาที่กลุ่มนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็สมาชิกยังไม่เยอะครับยังแค่หลักร้อยยังไงเพื่อนๆก็ช่วยเข้ามาในกลุ่มนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกกันนะครับสำหรับพระที่ไม่เป็นมาตรฐานหรือเป็นพระเก๊พระอุปโลกนะครับจะโดนทำการลบทันทีนะครับใครเช่าหาจากกลุ่มนี้ก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่าจะได้พระแท้ไปบูชานะครับยังไงก็ฝากฝังกันด้วยนะครับกับกลุ่มชมรมอนุรักษ์และสืบสานวัตถุมงคลครูบาบุญชุ่มยานนสังวโรวงเล็บมาตรฐานนิยมขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม